วัสดีครับสนุกเกอร์โซซิตี้เราพากันมาที่โรงงานนิสคิวนะครับจันทบุรีวันนี้ผมมาไกลถึงเมืองจันทร์เลย270 โลเพื่อพามาที่โรงงานนิสคิวนะครับของอาจารย์กุ้งนี่ครับเจ้าของแบรนด์ สวัสดีครับอาจารย์กุ้งนะครับนิสคิวอาจารย์ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขานะครับหน้าร้านช็อป สาขาก็มีจันทบุรีมีร่มเกล้ามีนนทบุรี มีเชียงใหม่ มีเชียงใหม่ มีมาเลเซีย มีมาเลเซีย KL ครับ ทำเยอะแยะไปหมดนะ ทุกวันนี้นอกจากไมค์คิวแล้วเมื่อกี้อาจารย์พาผมไปเดินในโรงงานทำโต๊ะสนุกด้วย ตอนนี้เราผลิตเองนะครับ เราสั่งหินสเลดที่เป็นชนวนเกรดพรีเมียมจากจีนนะครับแล้วก็เหล็กจากจีน ซึ่งในโรงงานที่มีมาตรฐานนะเราไปดูแล้วเราก็สั่งมาแล้วส่วนอย่างอื่นโครงสร้าง เราใช้ไม้เนื้อแข็งอบแห้งอย่างดีเพื่อมาผลิตเองทั้งหมดนะครับแต่หลักๆก็ยังเป็นไม้คิว อันนี้ที่โชว์รูมอาจารย์นะครับนู่นนี่คือไม้คิวนะครับเฉพาะไม้คิวนะที่รายล้อมอยู่มีอุปกรณ์ทุกชนิดนะนี่นะครับมาไล่มานี่รอบนี่ที่โชว์รูมที่จันทบุรีนะครับลกหน่อยครับลกหน่อยลกหน่อยแต่ว่า ส่งของ เฉพาะนู่นฮะเห็นไกลๆนู่นน่าจะเป็นปอกไทเทเนียมหูเยอะมาก มีไม้คิวอาจารย์ราคาไม้คิวของนิสคิวจริงๆแล้วนะราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คือในเรทมาตรฐานเราจะเริ่มที่300 บาท300 บาทก็มีด้วยเหรอมีครับคิวลาวคิวลาวคิวก็คือคิวสำหรับโต๊ะสนุกแต่ต้องมีจำนวนอย่างเงี้ยแล้วก็ไปจนถึงราคาล่าสุดที่ไม่รวมออปชั่นพิเศษนะฮะครับในแรงที่อยู่ประมาณ120,000 บาทโอ้โหแต่จริงราคานี้ถ้าออกไปทางต่างประเทศราคานี้ถือว่าไม่สูงเลยเนาะไม่แรงครับไม่แรงอาจารย์ผมเห็นนะนู่นไกลๆนะไม่ต้องเดินไปเนาะครับนั่นโต๊ะสนุก6 คูณ 12 ฟุตโต๊ะมาตรฐานนะเป็นอะไรไม้สักอาจารย์เราผลิตจากไม้สักทั้งตัวนะครับเป็นชิ่งเหล็กนะครับแล้วก็ไม้สักเต็มร้อยอบแห้งอย่างดีนะครับโอ้โหอันนั้นก็คือนี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเราผลิตเองสวยมากเลยนะเป็นทรงสตาร์นะฮะเป็นทรงสตาร์แล้วก็นี่อันนี้เป็นโต๊ะพู9 ฟุตเกรดแข่งขันเลยใช้แข่งขันระดับโลกเดี๋ยวนะผมคุ้นยี่ห้อนี้นี่ซินเจียมันอ่านว่าซินเจียซินเจียมันมีทั้งซินเจียก็ได้เป็นทั้งนิสคิวก็ได้เราทำผลิตแบรนด์ตัวเองก็ได้นะครับพวกนี้เราก็ผลิตเองภูเราก็ผลิตเองนะครับมีลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งได้และนี่คือโต๊ะอะไรอาจารย์อันนี้โต๊ะเฮบอลครับหรือชายนิด8 บอลที่คนจีนเขากำลังเนี่ยเราผลิตเองเป็นโมเดลของเรานะครับสนใจก็เป็นชิ่งเหล็กกำลังนิยมนะครับกำลังนิยมนี่นะครับนิสคิวผลิตเองนะครับนี่เอาอย่างนี้เขาเรียกอาจารย์นะอันนี้เป็นเคปล่าฮะเป็นเคปล่าครับเคปล่าก็ดูทันสมัยดีเนาะก็ทันสมัยครับทันสมัยเป็นทรงโมเดลรุ่นใหม่สังเกตดีๆนะมีไฟด้วยนะมีซ่อนไฟตรงนี้ด้วยไฟรอบครับไฟรอบแต่ที่วันนี้มาหาอาจารย์กุ้งก็คือได้ข่าวว่ามีไม้คิวรุ่นพิเศษล่าสุดครับนี่ครับมาชมกันครับนี่เราเรียกว่ารุ่นอะไรอาจารย์รุ่นนี้มีอยู่ด้วยกันสองลักษณะคือจากไม้คิวแกนต่อหรือแกนเสียบเนี่ยเราจะทำเป็นรุ่น performance นะครับส่วนรุ่นแกนเดียวที่เอามาทำเนี่ยเราจะเป็น performance pro นะครับจะมีอยู่2 แรงแล้วก็กรรมวิธีในการทำเนี่ยซับซ้อนนะครับไม้คิวรุ่นนี้เนี่ยเกิดจากการแก้ปัญหาของลูกค้าแก้ปัญหาของตัวแทนขายของเราแต่ละคนเอาปัญหาเหล่านั้นมาแก้ไขเช่นทำไมไม้ต้องรอถึง2 ปี 5 ปีกว่าจะส่งถึงลูกค้าได้อย่างเงี้ยเรามีวิธีลัดที่จะทำให้ไม้ฟินนิ่งเดียวกับไม้2 ปี 5 ปีก่อนส่งลูกค้าได้เลย
ฟิลลิ่งถ้าอธิบายง่ายก็คือ ตอนแทงแล้วรู้สึกว่าไม้มันแห้ง แห้งแกร่ง ใช่ไหม มีสปริงครับ ซึ่ง ต้องถือว่าอาจารย์ได้พัฒนาคิดค้นเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกเครื่องอะไรนะ เหมือนเครื่องอลึกปรมาณูเลยอะ เครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องคูเวกัมนะครับ คูเวกัมนะครับคูเวกัมไดนะครับ เป็นการกระบวนการทำไม้ให้แห้งโดยอุณหภูมิไม่เกิน 20 องศา คือพูดง่ายๆไม้จะแห้ง 0% ที่ 19 องศานะครับ โดยที่โครงสร้างภายในไม้ไม่เปลี่ยนแปลงทำให้ยังคงฟิลลิ่งเดิมๆของไม้ที่แห้งเป็นธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้พูดมั่วๆ มีอินเสิร์ตการวิจัยจากมหาวิทยาลัยจากด็อกเตอร์ในมหาวิทยาลัยทุกชิ้น เรากำลังจะจดสิทธิบัตรซึ่งเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเรานะครับ เพราะว่าเสียค่าอินเสิร์ตไปก็หลายแสนนะครับ ไม่ได้ทำมั่ว อาจารย์เครื่องนั้นน่ะ ผมนับเดี๋ยวนะ1 2 3ในห้องนั้นน่ะ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพขึ้นมานะ เป็นว่าเป็นเครื่อง เฉพาะค่าเครื่องเนี่ย เกือบ5 ล้านเลยเหรออาจารย์ ค่าเครื่องพร้อมอินเสิร์ตเนี่ยอยู่4.5 ล้าน อืม ครับ4.5 ล้าน เพราะเครื่องเนี้ยไม่ใช่ว่าจะทำไม้คิวเกี่ยวกับสนุกได้อย่างเดียว มันต่อยอดจะไปเป็นไม้คิวพูลที่จะทำในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งเทคโนโลยีของพูลเนี่ยมันจะต้องเต็มประสิทธิภาพนะครับ มันต่อยอดได้ ก็เลยต้องลงทุนทำ ก็คือที่อาจารย์เขาเรียกอะไรนะ ลงทุนครั้งนี้ก็คือการทำไม้ปลาย ให้แห้ง ไม้ปลายไม้ด้ำ ไม้ด้ามด้วยนะครับ ไม้ดำด้วยไม้ดำบ้านเราเนี่ยที่ปัญหาของการส่งคิวไปต่างประเทศแล้วมันมีแตกมีร้าวเนี่ยเนื่องจากความแห้งไม่พอ แห้งไม่ทัน แห้งไม่ทันขายว่าอย่างนั้นเถอะเราก็ ใช่ใช่ เราก็ต้องมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะให้มันแห้งทันขาย ไม่ใช่แบบว่าบ่มแล้วต้องรอ2 ปี 3 ปี ไออบร้อนอบเย็นนะทิ้งไปได้เลย อืม มันล้าสมัยไปแล้วนะครับล้าสมัยไปแล้วนะครับเราก้าวไปอีกขั้นตอนอีกสเต็ปหนึ่งแล้วนะครับ ของเราแห้งโดยอุณหภูมิไม่เกิน 20 องศานะครับ อย่างเนี่ยด้านขวาสุดนี่เป็นรุ่น performance performance นะ ครับ โอ้โหอาจารย์ผมนับไม่ถูกเลยมีทั้งทิวลิป แต่รู้ว่าราคาต้องไม่ธรรมดาแน่นอน พวกนี้ต้องใช้ไม้ปลายท็อปแล้วก็ไม้ดำท็อปมาใส่ครับ มันถึงจะเหมาะสมใช่ไหม ให้สมกับราคา แล้วก็ต้องไม้ปลายแบบ โอ้โหเฉพาะทิวลิปนี่เท่าไหร่แล้ว นี่มีสแน็คบูดด้วย มีแรปไปแรปมา คุณภาพของวัตถุดิบต้องเกรดพรีเมียมจริงๆที่จะเอามาทำรุ่นนี้ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์ ถ้าเป็น performance นี่ 88,000 88,000 เป็นแกนต่อ แต่ถ้าเป็น performance pro เนี่ยเป็นแกนเดียวก็จะ120,000นะครับใน ถ้าเป็นหลาย3 ด้ามเนี่ยเหรอครับ มันจะ นี่ราคา120,000 2 ด้ามนี้ขายแล้วเนี่ย performance pro อ๋อ ส เหร อ อ งด้ามนี้ขายแล้ว น่าจะเป็นต่างประเทศป่ะอาจารย์ ต่างประเทศครับต่างประเทศ ต่างประเทศบอกได้ไหมประเทศอะไร บอกไม่ได้ครับ อ๋อโอเค ผมว่าไม่น่าเป็นฝรั่งนะ ทางฮ่องกงทางฮ่องก อ๋ ง อ จีน โอ้ ฮ่อง แต่ กง แต่สีมันจะออกเหมือน คือไม้ เหลืองๆ ไม้ นะ มันแห้งมากมันจะออกเหลืองๆมันปูอย่างนี้เลยฮะแน่น แค่ด้านขวาสุดนี่ก็สวยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ถือว่าราคาสูงสุดที่อย่างแรง ที่ผมทำแล้วครับวันนี้ราคาสูงสุด แต่ถ้ามันจะสูงกว่านี้เนี่ยมันออปชั่นต่างๆ มันก็จะเพิ่มขึ้นไป เช่น เอาเป็นป้ายทองคำ อ๋อ เอาเป็นปอกทองคำอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยมันก็ราคาก็เพิ่มขึ้นไปฝังเพชรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นพิเศษเรื่องป้าย 1,800,000 200,000 กว่าอย่างเงี้ยฮะ ก็เพิ่มออปชันเข้าไป ครับ แต่นี่ก็สวยนะ ก็อันนี้ก็ถือว่า ที่เห็นตรงกลางที่เป็นโลโก้ของอาจารย์นี่คือเป็น มุกครับ เป็นเปลือกหอยนะครับ หอยมุก ครับมุกไฟ มุกไฟด้วยนะครับ มุกไฟ วับๆแต่ไม่มีใครเคยทำนะครับ ก็พยา ที่ ยาม เป็นหยดน้ำเนี่ย สร้างความแตกต่างของสินค้า อืม คือให้ทำตามใครจะลอกเลียนแบบก็ยากหน่อยทำได้แต่ยากหน่อยนี่ โอ้โหมันสะท้อนมากเลยสวย สวยจริง เนี่ยไม้ดำมีอยู่แค่นี้เองนะ แต่จริงๆไม้ดำอะยาวมาถึงนี่นะ พวกนี้มันเป็นการเก็บงานพิเศษนะแบบเนี้ย อืม ไม่ใช่แลกเกอร์นะ
เอาเหรอ ไม่ใช่แลกเกอร์แล้วก็ ผมนึกว่าแลกเกอร์เนี่ย เวลาจับลองจับดู มันจะไม่เหนียวเหมือนแลกเกอร์ เดี๋ยวโทษนะ แต่มันจะดูดมือ อืมอืม อันนี้เป็นสูตรพิเศษของฟินิชชิ่งที่เราคิดขึ้นมา คืออินเสิร์ตจากมหาลัยออกมาเลย พวกนี้ใช้งานเหมือนออยล์แต่เคลือบเงาเหมือนแลกเกอร์ แล้วก็ไม่เหนียวมือนะค ก็ รับ คืออาจารย์พยายามที่จะแก้ปัญหา ปัญหา ทุกอย่าง ต่างๆ ที่นักสนุกอ่ะ เพราะว่านักสนุกเนี่ยส่วนใหญ่ชอบสวยแบบแลกเกอร์ แต่ไม่ชอบเหนียว ไม่ชอบเหนียวมือเหมือนแลกเกอร์ทำยังไงจะให้เงาเหมือนแลกเกอร์แล้วไม่เหนียวมือ ก็เลยได้เป็นด้ามขวาสุดนี้มา ผมเสียค่าวิจัยไป100,000ถึงได้น้ำยาตัวนี้มา เหรอ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันวิเศษยังไง เราทาเหมือนออยล์เลย แต่จะเงาวิ่งเหมือนแลกเกอร์เลย เหรอ พวกเนี้ยเราไม่ต้องไปอาบ แล้วตอน น้ำ นี้ เสีย มี อาบน้ำ ขาย ไป ยังอาจารย์ มีขายแล้วครับ ชื่ออะไร ชื่อ Performance Oil Finishing มีจะขายเฉพาะที่ริชคิว นิสคิวร่มเกล้า ที่สาขาไหนก็ได้ เชียงใหม่ อ่า แล้วก็ที่จันทบุรีนะครับ แล้วถ้าคนเขาสนใจอยากจะมีไม้คิวแบบเนี้ย4 ด้ามรุ่นใหม่เนี่ย ครับ ติดต่ออาจารย์กุ้งที่เดียวล่ะ ก็ได้ทุกสาขาครับ ได้ทุกตัวแทน โหอันนี้ ราคาเท่ากัน โทษนะผมชี้นิ้วกลางเพราะว่านิ้วชี้ผม ครับ เจ็บอยู่ ครับ นี่ทูย่าใช่ป่ะอาจารย์ ทูย่าครับทูย่า โอ้โห อันนี้ก็ดู เป็นคลื่นทอง ดูดิ แล้วก็ดำจุด นี่คือตัวเขาเรียกอะไรนะไม้เกรดท็อปเลยนะ เราต้องเลือกไม้ไม่มีตำหนิมาใส่อะครับ เขาเรียกอะไรนะเอ็กโซติกบูดใช่ป่ะอาจารย์ เอโซติกบูดตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม อันนี้ปุ่มอะไรจ๊ะ นี่ปุ่มประดู อ๋อ ถ้าต่างประเทศก็จะเรียกแอมบอยนาเบอร์ อ๋อ แอมบอยนาเบอร์ครับ แต่เนี่ยของแพงๆตอนนี้ทิวลิปแพงสุดต้องทิวลิปแบบนี้นะครับ เป็นเส้นๆแล้วก็สีแบบจัดจ้านแบบเนี้ย ส้มๆชมพูหน่อย ใช่ ไม่ใช่จืด ไม่ใช่ออกแดงนะ ถ้าออกแดงกันทิวลิปปลอม แต่อยากให้ท้ายมาลองอาจารย์กุ้งบอกท้ายมาลองเลยนะครับ แล้วต้องมาลองพิสูจน์ดูว่า power มันขนาดไหนนะครับ ใช่ power เหลือเฟือเลยฮะ อาจารย์ก็ไปแข่งเนี่ยได้แชมป์ที่ตัวเองจัดเองที่ไหนนะจันทร์เนี่ย ที่จันทบุรี อะไรนะ ก็ได้คิวสูตรนี้ครับไปลองแชมป์เลย เหรออาจารย์น่ะเอาจริงอาจารย์ก็ถือว่า ผมเพิ่งจะรู้แล้วอาจารย์แทงสนุกก็ไม่ธรรมดานะ ก็พอแทงได้ และอาจารย์ลองเนี่ยสูตรที่อาจารย์คิดค้นเองเนี่ย ครับ มันเป็นยังไง ผมว่ามันแตกต่างนะครับ มันแตกต่าง คือคนลองแทงไม้คิวมาเนี่ยจะรู้เลยว่าความแตกต่างมันมีความใสของเสียงไม้ปลาย อ๋อเสียงด้วยเหรอ เสียงเลยครับแทงเสียงไม้ปลายออกเลย เสียงออกเลยครับนะครับ แล้วก็สปริงการช่วยในการที่เราเล่นลูกต่างๆคอนโทรลขาวต่างๆเนี่ยมันไปง่ายขึ้น คืออย่างที่หลาย ๆ คนต้องการเนี่ย คืออาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์ทำสำเร็จ ผมคิดว่าสำเร็จแล้วนะ ไม้ปลายนะ ครับ ก็คือเอาง่ายๆแล้วเรียกก็คือเครื่องตัวนี้ก็คือทั้งบ่ม ทั้งอบความชื้นในระบบเย็น ครับ แบบเย็นนะไม่ใช่ร้อน ครับ แล้วก็ทำการเทคนิคพิเศษคือเขาเรียกอะไรนะ อัดออยล์เข้าไป ใช่ใช่ เพื่อให้ไม้มันอยู่ตัว ไม่ต้องไปทาออยล์2 ปีหรือ 5 ปีแล้วส่งลูกค้าไม่ต้องใช้เวลาไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงออยล์เต็มแล้ว แล้วก็ใช้เวลาทิ้งให้แห้งอีกสักประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนก็ส่งลูกค้าได้แล้ว โอเค ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะ คือตัวนี้เนี่ยสนุกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันก็มีสูตรสำเร็จนะคนเราชอบแทงแรงๆเพื่อให้มันลง ครับ แต่เราไม่รู้หรอกว่าความแรงมันก็คือศัตรูของความแม่นทำยังไงจะให้แทงออกมาสมูทที่สุด แล้วก็ได้งานมากที่สุด มันก็ต้องอยู่กับคุณภาพของไม้ปลาย เราก็เลยคิดและวิจัยขึ้นมาว่าทำอย่างไรจะให้ไม้ปลายมันช่วยในการแทงมากที่สุด มันก็เลยได้สูตรนี้ขึ้นมา ซึ่งเราต้องเสียค่าวิจัยในห้องแลบหลายแสนมากกว่าจะสำเร็จออกมาฮะอันนี้คือการแก้ปัญหาจากลูกค้าแล้วก็ตัวแทนต่างๆ ที่มันมีเสียงกลับมาที่ว่าเราจะต้องทำให้มันสำเร็จ แล้วอย่างนี้ถ้าลูกค้าอยากลองแทงไม้รุ่นเนี้ย ครับ เรามีให้เขาลองไหมอาจารย์ ตอนนี้มีที่จันทบุรีที่เดียวครับเพราะราคามันสูง กับพือเพิ่งเริ่มผลิต เพิ่งเริ่มผลิตได้สักเดือนหนึ่งได้ เพราะว่าเราผลิตสำเร็จมานานแล้ว
แต่ความสเตเบิลของไม้ปลายมันยังไม่คงที่ แต่ณวันนี้เนี่ยเราถือว่าของเรามันคงที่แล้วเราก็เลยทำจำหน่ายออกมา ก็คือมันนิ่งแล้ว ครับ สูตรนี้ ครับ ก็ใครสนใจนะครับนิสคิวนะครับ เอาวิทยาศาสตร์มาใช้กับการกีฬานะ อุปกรณ์กีฬา อาจารย์กุ้งนะครับ แห่งนิสคิวขอบคุณครับ สวัสดีครับ